ยจะคริสต์มาสแล้วนี่ จะทำอะไรให้แฟนดีอ่ะ อืมการ์ดปะ การ์ดเหรอ การ์ดแบบไหนอ่ะ เฮ้ยแบบติดรูปแล้วก็แบบทำอะไรน่ารักน่ารักอะเขียนอะไรเงี้ย เมียวอะมันดูธรรมดาไปอะแฟนน่าจะไม่ชอบ เฮ้ยแฟนชอบกินอะไรปะ แฟนชอบกินใช่แต่ชอบมาก งั้นเอาบราวนี่ปะเพิ่งซื้อมาเมื่อวานที่อยู่ในตู้เย็นอะ เออ น่าจะดีว่ะ เฮ้ย โอ้ยหาความรักความเมตตา ฮัลโหล ฮัลโหล ก็ช่วงนี้จะวันคริสต์มาสแล้ว เราก็จะมาทำอะไรพิเศษให้กับคนพิเศษกันค่ะ นั่นก็คือ เราจะนำบราวนี่ที่มีอยู่ในตู้เย็นนำมารีเมคเพื่อที่จะ Amazing มากขึ้นค่ะ ถ้าพูดถึงวันคริสต์มาสเราจะนึกถึงอะไรกันบ้าง ต้นคริสต์มาสโรแมน ความเป็นเดีย งั้นเราไปทำกันเลย Jingle bell, jingle bell, jingle bell rock. A jingle bell swing and jingle bells ring. Snowing and blowing up bushels of fun. Now the jingle hop has begun.